ผัดเผ็ดกบมีไผ่หมักน้ำกันบ่ทุกคนก่อนอื่นก็มาเกี่ยมเครื่องเคียงแบบนี้เลยเนาะพอคิมก็จัดเต็มเนาะครบสูตรก่อนอื่นเพิ่นก็มาคั่วกบก่อนเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นเกี่ยมเครื่องเคียงแล้ว เพราะว่าคั่วกบมันจะขาวก็เลยว่าเกี่ยมเครื่องเคียงให้ครบแล้วพอคิมก็จังมาคั่วกบแบบนี้เนาะเพิ่นก็ถามเมียได้ว่าตอนกบซำนี้ได้บ่กบนี่ก็เป็นเมนูแซ่บอีกเมนูหนึ่งเนาะสำหรับคนที่มักถ้าผู้ใดบ่มักกินกบก็ขอโทษขออภัยนำเด้อแต่ว่าช่วงนี้กบก็อยากเอาแพงเนาะทุกคนเนาะโลนึง190,000แม่นกบเลี้ยงหั่นนะส่วนกบธรรมชาติหั่นนะโลนึงตั้งว่า190,000แพงทุกคนเนาะปีนี้เครื่องอีหยังก็ขึ้นแพงอันไหนก็แพงไปหมดทุกอย่างเลยช่วงนี้ฝนตก 2-3 มื้อเรียนกันนะทุกคนเนาะเสียงกบเสียงเขียดห้องเก็บแอบอยู่ห้องก็ขึ้นจะกินนั่นผัดเผ็ดกบก็เลยไปตลาดไปซื้อกบมาพันก่อนอื่นเฮาก็ผัดเครื่องเคียงมันแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะหอมหลากหลายแนวจังซี่เลยแล้วก็จึงมาเอากบลงแบบนี้กบที่พลอยชิมฝักเลยเมื่อกี้เนี่ยเครื่องเคียงเฮาใส่หลายๆมันก็จะหอมก่อนอื่นก็มาผัดให้มันหอมๆก่อนนะทุกคนเนาะแล้วก็เอากบลงแล้วก็ผัดให้มันแห้งๆนิดนึงให้มันหอมๆนิดนึงนะแล้วเราจึงมาเอาน้ำมาเติมใส่นิดนึงเนาะทุกคนบางคนก็บ่กินกบนะทุกคนเนาะแล้วก็เอาน้ำใส่นิดนึงแล้วเราก็มาปรุงรสชาติแป้งนัวน้ำตาลแล้วก็ซอสหอยสินะบางคนมักเผ็ดมักจางมักเค็มแล้วก็เติมได้แบบก็พอคลิปนี้ใส่น้ำปลาไปเลย2 บ่วงตามด้วยพริกเผาเนาะพริกเผาก็จะใส่เอาหลายเนี่ยเพราะว่าใส่หลายมันจึงจะแซ่บนะพริกเผานะทุกคนแล้วหน้าตามันก็จะเป็นออกเป็นสีสวยงามแบบนี้เนาะหลังจากนั้นก็เพิ่มความหอมด้วยแบบมักขี้หูดเนี่ยสิเฮาก็เอามาจิกก่อนแล้วก็หอมบัวใหญ่มันก็จะเพิ่มตอนให้เฮาเนาะกินแต่กบหลายมันตอนหน่อยก็ได้เพิ่มหัวบัวใหญ่แล้วก็พริกไทยเม็ดแซ่บเด้อพริกไทยเม็ดนะทุกคนเวลาใส่นะถ้าบ่มีพริกไทยเม็ดแล้วก็ใส่พริกไทยผงก็ได้นะทุกคนเนาะมันคนไปคนมาให้มันสุกหน่อยนึงแล้วก็จึงเติมโหระพาใส่ใกล้สิสุกแล้วก็ใส่แล้วก็คนไปคนมาแล้วก็ยำป่งนะทุกคนเนาะรับรองว่าแซ่บกำลังตีด้วยเซฟตุ้ยเนาะ